ดีครับอยู่กับผมเป๊ะไปชาแนลเหมือนเดิมนะฮะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Tail Runner กันนะครับซึ่งหลังจากที่เมื่อวานเราก็รอแล้วไม่ได้เล่นนั่นเองวันนี้เราจะมาเต็มที่เลยฮะเอาเล่นเต็มที่ครับเต็มที่ซึ่งเมื่อวานผมก็ไม่ได้เล่น Tail Runner นะฮะอันนี้ก็จะเป็นกล่องของขวัญครับของผมไม่มีอะไรให้รับมากซึ่งถ้ารับไปแล้วมันก็จะเวลามันก็จะเดินนะฮะไอเทมมันจะเดินผมก็เปิดไม่ได้อะไรดีเลยกล่อง3กล่องได้กุญแจได้ลูกอมได้ปีกโอ้โหยังดีฮะได้ปีกได้หน้ากากอันนี้เป็นชุดอาร์กอนนะครับเป็นปีกอาร์กอนแล้วก็เป็นหน้ากากอาร์กอนซึ่งตอนนี้ยังเป็นไอเทมจำกัดจำนวนวันอยู่นะฮะยังไม่ใช่ของถาวรซึ่งถ้าจะให้เป็นไอเทมถาวรเราต้องเอาไปผสมอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยววิธีการผสมเดี๋ยวให้ดูทีหลังครับเปิดกล่องให้หมดกันก่อนดีกว่าฮะโอ้รู้สึกกล่องนี้จะไม่ค่อยดีเลยนะฮะสุดท้ายนะครับดวงมาไหมดวงผมจะมาหรือไม่นะฮะหนึ่งแล้วไม่ได้ครับสองได้ผ้าพันคอครับได้มังกรขาวครับโอ้โหสุดยอดเลยฮะนี่แหละครับที่เอาไว้ผสมนะฮะผ้าพันคอผมมีผ้าพันคอแล้วก็จะอะไรต่อดีนะเดี๋ยวเข้าไปร้านผสมไอเทมกันก่อนนะครับเข้าไปที่อะไรดีวะปีกหลังแล้วก็เลื่อนหาไอเทมนะครับอยู่ไหนวะผมนี่เจอแล้วสามารถผสมได้แล้วนะฮะเป็นปีกนะครับคู่มือพลังของอาร์กอนซึ่งไอเทมที่เราต้องใช้ก็คือปีกอิสระของอาร์กอนที่เป็นจำกัดจำนวนวันเมื่อกี้นะครับบวกกับมังกรขาวนะฮะเมื่อกี้ก็ได้มังกรขาวมาตัวหนึ่งพอดีเลยซึ่งผมจะเอาอะไรดีนอเลือกไม่ถูกซะแล้วนะฮะเอาไงดีระหว่างปีกะอะไรนะหัวหน้าทรงผมหัวสิไหนว่าอยู่ไหนมันต้องใบหน้าสิใช่แม่ผมนี่มัวแล้วแหละนะฮะใบหน้าไม่มีทำไมไม่มีนั้นกลับไปที่หลังเมื่อกี้ใหม่มันมีวิธีหาไอเทมของเซตมันอยู่นะครับก็คือกดที่ไอเทมชิ้นนั้นแล้วก็กดคำว่าเปิดเซตตรงนี้ฮะเปิดเซตปั๊บแสดงว่าไม่มีเซตเหรออย่างนี้จะมีเซตนะฮะแล้วอาร์กอนไม่มีเซตนั่นเองซึ่งผมเอาปีกแล้วกันนะฮะผสมโอ้โห50,000ทีอาร์สุดยอดแพงเหลือเกินนะฮะสรุปมันก็50,000 TR นะฮะถึงจะผสมได้ซึ่งตอนนี้ TR ผมมีอยู่แค่18,000 TR เท่านั้นครับซึ่งยังไม่ได้แน่นอนฮะเอาไงดีวะเอาไงดีนั้นเอาเป็นว่าเรามาทำตามเป้าหมายของเราวันนี้กันก่อนดีกว่าครับเราจะไปเล่นกันนะฮะชุดที่ใส่ก็จะเป็นชุดธรรมดานะฮะจะว่าธรรมดาก็คงจะไม่ได้นะเป็นชุดเซตสโนเกรด A ครับซึ่งผมสุ่มได้แค่เกรด A ครับถ้าได้เกรด S นี่แสดงว่าผมดวงดีมากๆเลยนะฮะปีกที่ใส่ผมก็จะใส่เป็นปีกอันนี้แทนนะฮะปีกของไอดากอนนะครับก็อย่างที่พูดไปพาร์ทที่แล้วนะฮะว่าปีกของไอดากอนมันเพิ่มเกรดแดดขึ้นมาอีก5%นั่นคือเกรดแดดของผมมันจะทะลุมานะครับส่วนข้อมือบูสเตอร์กับผลึกหินนี่ผมไม่รู้นะฮะว่ามันคืออะไรนั้นเอาเป็นว่าผมปิดบังตัวละครอย่างนี้อวตารกับตัวละครตรงนี้มีผลต่างกันยังไงมีผลต่างนะครับถ้าว่าเราใส่เป็นไอเทมเซตในชุดอวตารสเตตัสเราก็จะเพิ่มตามเซตที่บอกมา
ก็อย่างเช่นอย่างนี้เราจะดูตรงไหนว่ามันเพิ่มตรงไหนนะฮะมันก็จะบวกเป็นตัวหนังสือสีอะไรวะสีออกน้ำตาลสีครีมนะฮะซึ่งก็คือบวก EXP 70%แล้วก็บวกแรง2อยู่อยู่ตรงใต้สีแดงฮะตรงตัวหนังสือสีแดงกับข้างบนตัวหนังสือสีเขียวที่ว่าเป็นเซตครับอันนี้ซึ่งลองแตกต่างกันนะครับเซตัสตอนนี้ก็เป็น1887นะฮะตอนนี้ปรับเป็นตัวละครแล้วปรับเป็นอวตารจะเป็น1817นะฮะโอเคอย่ามัวเสียเวลาเลยผมจะใช้ตัวนี้แหละครับในการเล่นส่วนเราจะเอาด่านไหนดีผมเอาเป็น30คนดีไหมเป็นระดับกลางก่อนแล้วกันเนาะวอร์มมือหน่อยผมไม่ได้เล่นนานจริงๆนะเนี่ยแหมจะเล่นเมื่อวานก็ไม่ได้เล่นน่าเสียดายครับน่าเสียดายวันนี้มาเต็มที่เลยเต็มที่ซึ่งไม่ผมโดนเตะออกจากห้องนะฮะเพราะว่าเวลามันเดินนับถอยหลังไปเรียบร้อยแล้วกดเริ่มเกมนั่นเองหรือจะบอกว่าเขากดเริ่มเกมแล้วเราไม่ได้กด ready หรือกดพร้อมเราก็จะถูกดีดออกมาจากห้องนะครับกดปั๊บปั๊บอย่างนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นช่องเปิดไอเทมต่อด่านนะฮะซึ่งผมมีไอเทมเยอะเราใช้ไปเลยดีกว่าเนาะใช้อะไรบ้างบวก EXP บวก EXP บวก EXP ไปผมเน้นบวก EXP แล้วกันนะถึงจะไม่ได้มาเก็บ EXP ก็ตามแต่ครับมาเลยได้เล่นกันแล้วอันนี้ก็จะเป็นด่านพ่อหมึกใช่ไหมใช่ไหมวะผมไม่ได้ดูนะน่าจะเป็นด่านพ่อหมึกเป็นด่านหลบหลีกสายฟ้าวิ่งไปเรื่อยๆด่านนี้ข้อควรระวังคือระวังอย่าไปโดนสายฟ้าสีแดงนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าใช่ด่านนี้หรือเปล่านะน่าจะเป็นด่านนี้อันนี้ลูกศรที่อยู่ตรงกลางก็คือเส้นทางบอกว่าเราควรไปทางไหนตอนเราลงมาให้กดอะไรวะย้ำๆนั่นก็คือกดคอนโทรลนั่นเองถ้าคนไม่ได้ปรับอะไรนะฮะจะเป็นคอนโทรลแต่บางผมมันดูแหลกๆผมกดเลยแล้วกันเนาะวิ่งไปเลยเต็มที่เวลากดคือเราจะวิ่งชนได้ทุกอย่างนะฮะยกเว้นสายฟ้าสีแดงอย่าไปชนมันจะดีที่สุดอ้าวโชโอ้โหผมไม่น่าแหลกช่วงเมื่อกี้เลยผมเลยตายเลยครับเพราะโดนสายฟ้าสีแดงนะเราไปดูอย่างอื่นกันไปดูคนอื่นเขาเล่นกันผมคงจะไม่พูดอะไรมากนะฮะเพราะว่าผมเป็นผู้แพ้ผู้แพ้อย่างผมควรจะอยู่เงียบๆนะฮะด่านนี้แค่หลบหลีกสายฟ้าอย่างเดียวครับแล้วก็ปุ่มบนพื้นที่เป็นรูปกากบาทนั่นก็คือสำหรับเอาไว้เก็บโกดหรือเก็บเกรดที่เขาเรียกกันนะฮะเวลาเราใช้โกดเราก็จะได้ชนได้ทุกอย่างครับยกเว้นสายฟ้าสีแดงถ้าเราชนสายฟ้าสีแดงปุ๊บเราก็จะเป็นเกมโอเวอร์นั่นคือเราจะแพ้ทันทีนะฮะส่วนข้างล่างนี่ก็จะเป็นระยะทางที่เราจะถึงจากจุดสตาร์ทถึงเส้นชัยนะครับแล้วก็ทางซ้ายมือก็จะเป็นทางซ้ายมือบนก่อนเลยนะฮะจะเป็นอันดับครับลงมาก็จะเป็นเวลาในการเล่นของแบบนี้ของด่านนี้นั่นเองข้างล่างสามารถแท็กชูได้รู้สึกว่าจะเป็นเปลี่ยนตัวกับชูอะไรประมาณนี้นะฮะข้างล่างมาอีกก็จะเป็นไอเทมที่เราเลือกมาตอนแรกเพื่อบวก EXP นั่นเองแล้วก็ข้างล่างอีกที
หรือข้างล่างสุดท้ายเอ้ยไม่ถูกสุดท้ายสิฮะกลางจอก็จะเป็นชื่อตัวละครแล้วก็จะเป็นอันที่เป็นรูปตัวละครก็นั่นก็คือตัวเรานะฮะอันนี้ก็จะเป็นอันดับ1 2 3นะฮะอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอว่าใครได้อันดับเท่าไหร่ผมได้อันดับ13นะฮะ EP 532นะฮะซึ่งด่านนี้เราก็ผ่านไปอันนี้ระดับความยากอยู่ที่4 ดาวนะฮะชื่อด่านลุงหมึกมหาโหดนั่นเองเราไปห้องอื่นดูกันดีกว่านะฮะเดี๋ยวผมขอปรับกราฟิกก่อนปรับต่ำเลยน่าจะไม่แหลกนะฮะอ่าเราไปที่กิ้งก่าดีกว่านะฮะเพราะว่าแมปก็ไม่มีอะไรให้เราเล่นแล้วนะอันนี้ชื่อด่านวิกฤตการณ์ลุงกิ้งก่าวงเล็บ easy ทำไมมีวงเล็บ easy น่าจะเป็นระดับง่ายง่ายสุดอะไรประมาณนี้ป่ะ4 ดาวขนาดง่ายยัง4 ดาวเลยนะครับทางซ้ายมือนี่ที่เห็นนี่จะเป็นคนที่กดเตรียมพร้อมหรือกด ready เรียบร้อยแล้วทางขวาคือคนที่เข้าห้องมาแต่ยังไม่ได้กด ready หรือกดพร้อมฝั่งขวามือนี่เราสามารถแต่งตัวได้อยู่แต่ตอนนี้เราแต่งไม่ได้แล้วนะฮะอันนี้เราก็ไม่สามารถกดห้องแต่งตัวได้เนื่องจากคุณกด ready แล้วอะไรประมาณนี้ฮะส่วนคนที่อยู่ตรงกลางห้องตรงนี้ข้างล่างตรงนี้นะฮะจะเป็นหัวห้องนั่นเองหัวห้องก็จะเปลี่ยนไปได้เหมือนกันครับคือว่าถ้าหัวห้องคนเก่าอยู่นานเกินไปหรือยืนนานเกินไปนะฮะก็จะเปลี่ยนโดยการสุ่มครับเราก็เริ่มกันแล้วนะฮะนับถอยหลังแล้ว1 0โอเคเรามาลุยกันเลยนะครับเอาละเอาละลงมาแล้วลงมาแล้วยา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 อ้าวอ้าวหลบก่อนหลบก่อนผมหลบก่อนดีกว่าอันตรายมากโอ้โหผมไม่น่ารีบร้อนเลยนะฮะซึ่งถ้าปรับกราฟิกต่ำเราก็จะมองไม่เห็นว่ามันมาแล้วหรือยังนะครับแต่ว่ามันจะมีเตือนภัยบอกอยู่ข้างบนนั่นเองเมื่อกี้มันจะเป็นอะไรนะสัญญาณหวอใช่ไหมเขาเรียกหวอป่ะผมพูดถูกไหมเนี่ยนะฮะกดแท็บเพื่อไปดูคนอื่นนะฮะเราก็จะไปดูกันรอบนี้ผมอยู่อันดับ9ครับที่9เลยนะแต่ละคนก็จะใส่ชุดไม่เหมือนกันแต่งตัวไม่เหมือนกันตัวละครไม่เหมือนกันสัตว์เลี้ยงไม่เหมือนกันเพราะว่าสเตตัสของแต่ละชุดมันจะบวกไม่เหมือนกันถ้าเราใส่เป็นครบเซตพวกนี้เราก็จะได้บวกสเตตัสเยอะกว่าปกตินั่นเองถ้าใส่แยกเป็นชิ้นเหลือทั้งหมด2 คนมีเหลือผู้รอดชีวิต2 คนวิธีการกำจัดก็คือเราต้องโกรธแล้วก็วิ่งชนนั่นเองส่วนมากเขาจะใช้วิธีนี้กันวิ่งชนเพื่อให้กระเด็นไปโดนกิ้งก่านะครับเหลือคนสุดท้ายปุ๊บเราก็จะได้ผู้ชนะหรือจบเกมเรียบร้อยนั่นเองคาดว่าน่าจะได้แล้วยังอีกโอ้โหสุดยอดเหลือเกินฮะคู่นี้สุดยอดมาก
เหลือแค่2 คนไม่จบกันสักทีนะฮะเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะว่าโดนกิ้งก่าตัวข้างหลังเดินมาเหยียบทำให้แพ้นะครับรอบนี้ผมอยู่ที่9ครับ EXP ได้729นะฮะ TR ได้218แล้วก็ได้การ์ด1 ดาวมานะครับการ์ดก็เอาไว้สำหรับการผสมไอเทมนั่นเองได้จากการมาเล่นเก็บการ์ดจากด่านๆไปการ์ดแต่ละใบก็จะได้จากด่านต่างกันนะฮะเราลงไปดูอันอื่นดีกว่าผมไปอะไรดี Unity นะฮะไปโหมด Unity มีด่านอันไหนน่าเล่นบ้างอันนี้ก็เป็นด่านไฟนรกโลกันด่านสวนสนุกที่ถูกทอดทิ้งนางฟ้าอะไรเนี่ยวัดนางฟ้าที่ถูกลืมหุบเขาน้ำแข็งบ้านป่าขนมป่าขนมแล้วก็บอสอะไรเนี่ยฮะเทรนนิ่งมีโหมดเปลี่ยนโหมดข้างบนด้วยนะฮะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวจะมาลองดูกันนะเอาจากอันแรกก่อนเลยกันฮะมันเขียนว่าดันเจียนบอสนั่นเองลองไฟนรกโลกันกันเลยฮะมีอันนี้เปิดอยู่อันเดียวก็คงต้องเข้าอันนี้อันเดียวนะฮะสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีฮะสวัสดีครับสวัสดีที่เข้ามาชมนะครับผมสวัสดีครับตอนนี้ผมก็มาเล่นด่านไฟนรกโลกันนะฮะระดับ normal นะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงหรือว่ารู้ดีแต่ลืมไปแล้วนะฮะตอนนี้เราเหลือขาดคนอยู่2 คนในห้องที่ยังไม่เข้านะครับตัวละครในเกมผมชื่อเทพเป้มาแววนะฮะเทพนี่ใช้เป็นตัว L พิมพ์เล็กแล้วก็ตัว NW พิมพ์เล็กหมดเลยนะฮะแล้วก็เป้มาแววเป็นภาษาไทยล้วนๆครับเจอผมในเกมก็ทักทายกันได้ครับทักทายกันได้นะครับทำไมรอนานจังเลยครับรอแล้วก็ยังไม่มีใครมาฮะเราดูเพื่อนดีกว่าฮะเพื่อนผมก็ไม่มีใครออนสักคนนะฮะมีทั้งหมด35 คนนะครับอ่าผมควรทำยังไงก่อนดีไม่มีใครเข้าห้องมันเลยหรือจะออกดีถ้ารับครับผมรับครับแอดมาได้เลยครับเดี๋ยวผมรับครับชื่อตัวละคร LNW เป็นพิมพ์เล็กนะฮะแล้วก็เป้มาแววเป็นภาษาไทยเลยนะครับอ่าเราตอนนี้เราก็รออีกคนมาแล้วนะฮะอีกคนมาแล้วเหลือรอหัวกดเล่นนั่นเองอ้าวกดพร้อมแล้วฮะเราจะมาลองเล่นด่านนี้กันนะครับเอาละหลังจากเมื่อวานที่ไม่ได้เล่นนะฮะเพราะว่าเกิดอุบิเหตุทางเครื่องผมนั่นเองนะฮะเน็ตไม่มาให้ฮะแต่ทำไมสตรีมได้ก็ไม่รู้นะครับเอาละลงมาก่อนเลยโอ้ไม่น่าเลยฮะลืมไปว่าปรับกราฟิกต่ำไว้มองได้แค่ระยะใกล้นั่นเองด่านนี้ผมจำได้แล้วนะฮะเป็นด่านประมาณว่าอะไรนะตีบอสนะ
อันนี้ก็จะให้เก็บอะไรเขาวัวกระทิงอะไรประมาณนี้ฮะเก็บครบแล้วก็วิ่งต่อไปนะฮะเป็นประมาณว่าอะไรวะต้องใช้ทีมเวิร์กในการเล่นด่านนี้เลยนะฮะไม่เอาไม่เอาอันนี้เขาบอกให้เหยียบแป้นอ๋อจะมีไอ้อะไรนะท่อนไม้ลงมาด้วยนะฮะระวังกันนิดนึงเราก็วิ่งไปต่อเหยียบแล้วก็วิ่งต่อไปโดดครับโดดขึ้นไปเรื่อยๆโดดไม่ขึ้นไปแล้วขึ้นมาแล้วแล้วก็ขึ้นขี่หลังวัวนี่สุดยอดเลยนะโหลุยลาวาไปได้ด้วยลูกศรบนหลังวัวก็คือว่าถ้าเราเหยียบทางไหนมันก็จะวิ่งไปทางนั้นนั่นเองซึ่งเราอย่าไปเหยียบโดนอันใหญ่อย่าไปชนอันใหญ่ก็พอครับถ้าเราชนก็จะทำให้วัวเราช้าลงนะฮะเราพยายามต้องหลบหลีกเพื่อความเร็วของวัวนะฮะซึ่งผมปรับเป็นกราฟิกต่ำเลยมองไม่เห็นข้างหน้านะฮะเลยต้องพึ่งดวงทั้งนั้นฮะตรงๆไปเลยอันนี้ก็สุดเส้นทางแล้วไปเลยไปเลยอันนี้ก็จะเป็นชนกับโจรเหรอน่าจะใช่นะชนชนฮะชนเข้าไปครับชนเข้าไปชนเข้าไปฮะชนเข้าไปชนเข้าไปเหลืออีก1ตัวโอเคเรียบร้อยอ้าวโดดไม่ขึ้นแต่ละผมอันน่ะให้โดดเหยียบไหเหรอโดดเหยียบไหโดดเหยียบไหแล้วก็ชนเพื่อลดเลือดนั่นเองโอเคเย่ซึ่งตอนนี้เกรดผมเต็มแล้วเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนกดไปเลยเหมือนประมาณว่าเรามาบุกกองโจรอะไรประมาณนั้นนะฮะด่านนี้กดเพื่ออะไรนะพุ่งชนได้ทุกอย่างนะฮะถ้าเรากดอยู่เราจะพุ่งชนได้ทุกอย่างฮะอันนี้ก็จะน่าจะเป็นบอสตัวสุดท้ายแล้วเพราะว่าดูจากระยะเส้นทางเข้าเส้นชัยก็น่าจะใกล้ถึงแล้วน่าจะเป็นบอสตัวสุดท้ายนะฮะเราก็จะกดแล้วชนเพื่อว่าเลือดของบอสฝั่งนู้นจะลดเร็วกว่าไวกว่าอะไรประมาณนี้นะฮะผมกดเรื่อยๆเลยเพราะว่าด่านนี้รู้สึกว่าจะชนทีเดียวก็เกรดเต็มแล้วนะฮะยืนกดก่อนแป๊บหนึ่งกระแทกมันเข้าไปชนมันเข้าไปครับชนมันเข้าไปเอ้ยลุมมันนะลุมมันทำไมเลือดมันไม่ลดวะผมคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ยทำไมเลือดมันไม่ลดเกิดอะไรขึ้นเอาใหม่รู้สึกว่าเลือดมันไม่ลดจริงๆนะฮะ
เป็นบั๊กอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเอาลดแล้วเริ่มลดแล้วรู้สึกว่าเริ่มลดหรือไม่ลดเลยหรือผมรู้สึกไปเองน่าจะลดนะฮะกดแล้วก็ชนมันเข้าไปโอเคครับเลือดลดแล้วเรียบร้อยเลือดทางนู้นหมดเราก็ชนะทันทีนะฮะจบด่านเรียบร้อยข้างบนที่เด้งขึ้นมานี่จะเป็นไอเทมที่เราได้นะฮะได้จากด่านนี้นั่นเองได้เกรด F นะฮะเมื่อกี้ที่ผมลืมดูเลยว่าได้ XP กับ TR เท่าไหร่นะฮะซึ่งจบแล้วเราก็ไปห้องอื่นกันต่อนะฮะเราจะพาทัวร์ให้ครบเลยดีไหมจะครบไหมเนาะถ้าครบได้ก็จะดีนะฮะเราจะมาเปิดกล่องก่อนดีกว่าว่าได้อะไรมาบ้างชิ้นส่วนประทับตาภารกิจแล้วก็ได้กล่องผมเปิดกล่องก่อนเลยดีกว่าโดยโชคอันมีน้อยนิดกระเป๋า1 วันนะฮะอีกอันถาวรมาเลยเอาของถาวรของถาวรของถาวรเปิดเอ้าใครฟินิกซ์ทองคำเอามาลุ้นอีกทีแต่ผมเปิดกล่องอันนี้ก่อนได้เหรียญมาเอาละถึงอันที่รอคอยแล้วนะฮะเอาละเอาไงดีกดเลยพร้อมละพร้อมละ3 2 1กดไปได้ปีกหันสวรรค์หันษาใหญ่7 วันบวก TR 30%นะฮะอ่าแล้วก็ได้ตั๋วลุ้นใช้ตั๋วเราใช้ตั๋วเพื่อมาสุ่มมาอันนี้คือไอเทมระดับแรของสุ่มตอนนี้นะฮะของตู้สุ่มตอนนี้กับไอเทมทั้งหมดที่เราจะได้ที่มีโอกาสได้ต้องบอกอย่างนี้ฮะผมมีตั๋วอยู่1 ใบนั่นเองถ้าสุ่มผมจะได้อะไรเนี่ยเอามาเลยเอามาเลยเอาเอสมาให้ผมเลยเอามาเอสมาโอ้โหได้กล่องนมนะฮะนมเอาไว้ทำอะไรเอาไว้บวก EXP กับสัตว์เลี้ยงนะฮะสัตว์เลี้ยงพวกนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าสัตว์เลี้ยงบางตัวมันก็จะเลเวลตันแล้วไม่สามารถบวก EXP ได้อีกอย่างเช่นมังกรไปหาของผมยังมี EXP อยู่นั่นคือสามารถอัพได้ EXP ดูยังไงเอาเมาส์ไปใกล้ๆนะฮะมันจะขึ้นบอกข้างล่างชื่อเลยนะฮะทางซ้ายมือที่เป็นจอขึ้นมามังกรไปหาเลเวล2 EXP 33,699เต็ม100,000นะฮะเลเวลสูงสุด3นั่นเองซึ่งตอนนี้ผมเลเวล2แล้วก็หรือถ้าจะดูง่ายๆก็คือว่าตรงนี้ตรงหลอดสีเขียวตรงชื่อนี่ครับก็จะเป็นอ่าหลอด EXP เหมือนกันนะฮะแต่บางตัวก็จะไม่มีส่วนใหญ่ก็จะไม่มีครับเพราะว่าผมไม่ได้อัพหรือว่าเป็นตัวที่ว่ามันเป็นร่างเดียวนะฮะโดยที่ว่าไม่มีอันนี้ผมก็จะใช้อัพมังกรมันจะขึ้นแค่นิดเดียวนะฮะไม่ได้ขึ้นมากจากเมื่อกี้33,000กลายเป็น34,000แล้วนะฮะเอาละของก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับเราก็ไปลุยกันต่อเลยที่ไหนดีนะเราไปสวนสนุกดีไหมสวนสนุกไม่มีคนเล่นเท่าไหร่มีห้องเดียวแต่ว่าเต็มวัดคนไม่เล่นเหมือนกันนะฮะมี1 คนอยู่ในห้องเอาเป็นปลาขนมโอ้โหอันนี้คนเล่นเยอะนะฮะเรามาอันนี้กันดีกว่านะจัดกันไปยาวๆยาวๆเลยอันนี้ก็เขาชวนเข้าปาร์ตี้นะฮะซึ่งปาร์ตี้ก็จะเอาไว้สำหรับยังไงดีเอ่ยก็รวมกันเข้าตี้ปกตินี่แหละไม่มีอะไรมากแล้วก็มันจะมีไอเทมที่ว่าบวก EXP ให้กับคนในปาร์ตี้อยู่นะฮะซึ่งถ้าเราอยู่ในปาร์ตี้และเล่นด้วยกันในห้องนั้นกับคนในปาร์ตี้เราก็จะได้ EXP บวกเพิ่มเติมมานั่นเองถ้าอะไรนะถ้าอันนี้ก็จะเป็นซูเปอร์หัวห้องก็คือจะบวก EXP ทั้งห้องอีกทีหนึ่งซูเปอร์หัวหน้าห้องนั่นเองซึ่งเติมซื้อเหมือนกันนะฮะหรือจะไปสุ่มอะไรก็ได้เห็นไหมฮะบวก
TR 20%บวก EXP 20%ตรงด้านซ้ายมือบนอันนี้จะเป็นปาร์ตี้นะฮะส่วนอันล่างจะเป็นท็อปสกอร์ท็อปรีคอร์อะไรสักอย่างนะฮะจะเป็นเวลาที่ดีที่สุดที่มีคนเคยทำไว้นะฮะเราก็ตามเข้าไปนะฮะทำไมมีหลายอันจังเลยเจอแล้วขนมนั่นเองเราต้องไปชนอันที่มีขนมวิ่งเข้าไปชนให้พังไปเลยอันนี้ก็โดดบนพุดดิ้งซึ่งเสียงก็จะน่ารำคาญนิดหนึ่งนะฮะมันดึงนั่นไงผมล่วงเลยโดดเข้าไปฮะโดดเข้าไปอันนี้เขาบอกให้เก็บผลไม้เหรอ1 อันผมเก็บอันนี้แล้วกันอ๋อต้องมาขึ้นยืนบนแท่นนี้ให้ตรงกับผลไม้ที่เราเลือกไว้ที่เราเก็บมานะว่ายขึ้นน้ำปั๊บเกรดผมเต็มแล้วผมจะใช้เลยดีไหมเนาะไปต่ออย่าเพิ่งรีบใช้เกรดผมจะเก็บเกรดไว้ใช้ช่วงนี้แหละฮะผมโดดไม่ไปเนื่องจากมีคนเหยียบหัวผมมาเบรกเลยตรงนี้วิ่งเข้าไปเอาละฮะเรามาถึงแล้วเหยียบแป้นกันก่อนเลยเลือกแป้นเพื่อจับจองนะฮะเขาไปกันแล้วผมก็ลืมดูอันนี้ก็จะเป็นคริสตัลเอาไว้เก็บโกดนะฮะเราก็ชนก็เต็มแล้วก็ไปลุยกับบอสต่อเลยดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นด่านป่าขนมหวานนะผมโดนซะแล้วโดนไอ้เยลลี่นี่ก็จะทำให้เราหยุดนิ่งนะฮะพยายามอย่าโดนกันแล้วกันนะฮะถ้าเล่นกันเราก็พุ่งชนเหมือนเดิมเลยให้ทางนู้นเลือดหมดแล้วเราก็จะชนะนั่นเองนะฮะซึ่งมันก็ไม่หมดเหลืออยู่หน่อยนะ เราก็ต้องพยายามช่วยเพื่อนเราด้วยนะฮะเราก็ชนะแล้วเย้แต่ว่าเส้นทางยังแค่นิดเดียวอยู่เลยสวัสดีครับคุณอะไรนะฮะไคโตะทีอาร์นะฮะสวัสดีครับผมอุฟุฟวยอะไรครับ อะไรฮะซึ่งเราก็มาชนกับแม่มดเหมือนเดิมนะฮะอันนี้จะเป็นทางสไลด์จะทำให้เราเล่นยากหน่อยนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นชนแล้วเรากระเด้งนั่นคือเอาไว้เก็บพวกโกดพวกเกตนั่นเองนะทำไมมันอยู่ไกลจังเลยทำไมผมรู้สึกว่ามันอยู่ไกลจังเลยถึงแล้วจะจบไหมรอบนี้จะจบไหมลดได้นิดเดียวเองไม่น่าเลยพยายามเก็บไอ้ที่เป็นรูปดาวนะฮะจะทำให้แม่มดหรือบอสด่านนั้น
ล้มนั่นเองนะฮะเราก็จะสามารถตีและเลือดลดได้เราก็จะได้จบเกมกันสักทีแต่ก็นั่นไงถึงแล้วถึงเวลาแล้วจบเกมแล้วถึงเวลาจบเกมกันแล้วฮะจบแล้วเรียบร้อยนะฮะชนะสักทีนะฮะไอเทมก็ได้รับคริสตัลแห่งแสงเหลือรอด7คนเท่านั้นเองโอ้โหไม่น่าเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นบอกว่าเราทำเวลาได้เท่าไหร่ XP ได้10,000โอ้โหสุดยอดเลย XP ได้เยอะดีนะฮะได้ตั้ง10,000กว่าสำหรับผมนี่10,000ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะฮะ XP ก็ขึ้นมาเยอะเลยเหมือนกันนะฮะเราไปที่อันนี้กันเลยดีกว่าอะไรวะบอสเทรนนิ่งนะฮะซึ่งก็ห้องไหนดีเอาเอาผมเข้าผิดห้องซะแล้วทำไมถึงห้องล็อกด้วยมีล็อก1ที่นะฮะเอาอันนี้ดีกว่ามีบวกซูเปอร์หัวหน้าห้องนั่นเองซึ่งก็ไม่มีคนเล่นอีกเหมือนเดิมนะฮะนั้นเอาเป็นว่าเพื่อให้ไม่เสียเวลาเราไปอีกโหมดหนึ่งกันเลยดีกว่านะครับอันนี้ก็จะเริ่มจาก Easy Mode ไม่มีข้อจำกัดในการเข้านะฮะกดเข้าปั๊บปฏิเสธเพราะว่าอันนี้จะเป็นการใช้หินเรียกเพื่อนทำไมตอนนี้มี2คนเองเยี่ยมไปเลยมันไม่ไหวแล้วนะเยี่ยมไปเลยอะจุ๋ยสู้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 วู้ฮู้สรุปอันนี้ก็ยังไม่มีคนเล่นเหมือนเดิมนะฮะนั้นเอาเป็นว่าออกสิออกสิไม่ออกก็กดเริ่มไม่ได้อีกโอเคครับก็อ๋อดีแล้วนะฮะผมนึกว่าจะจบด้วยอาการเดิมนะฮะคงต้องจบคลิปกันเลยนะเรามาด่านธรรมดาดีกว่าเนาะเรามาเริ่มทันทีเลยผมไม่เลือกห้องละผมเริ่มทันทีเลยดีกว่าแรนดอมด้วยโอ้ผมจะไหวไหมนี่เจอกับทีมโหดซะด้วยยศสูงทั้งนั้นเลยนะฮะมียศนี้สูงกะผมสูงนะฮะที่เหลือก็เป็นยศธรรมดาแต่ว่าชุดก็โหดนะครับมีพรีเมียมหัวหน้าห้องก็บวกอีกอีกพีโบนัส 20%เริ่มแล้วด่านอ่ารู้สึกผมจะโดนเล่นตั้งแต่เริ่มเลยนะฮะมันไม่สายเกินไปหรอกเยี่ยมไปชุบตอนนี้ผมอยู่อันดับ3นะฮะแต่ที่1ไปไกลมากเลยนะอยู่ที่4ซะแล้วเข้าเส้นชัยแล้วครับรอบแรกรอบสุดท้ายแล้วกดเลยแล้วกันลุยเต็มที่ถึงเป้าหมายรู้สึกผมจะไม่ถึงฝั่งแล้วฮะได้แค่อันดับ3แต่ไม่ถึงฝั่งผมไม่เข้าเส้นชัยนะฮะซึ่งถ้าไม่เข้าเส้นชัยเราก็จะทำเอานั่นเองโอ้ผมได้รองเท้ามาด้วยเป็นกรอบสีทองแสดงว่าต้องเป็นไอเทมถาวรไหมฮะ
ร้อยงั้นเราไปทัวร์ห้องอื่นกันก่อนนะฮะเราจะไม่อยู่กับที่ฮะเราจะวิ่งไปเรื่อยครับไม่เลือกห้องหรือเปล่านะ ได้รองเท้าถาวรด้วยนะฮะที่ได้มาเมื่อกี้เป็นรองเท้าถาวรผมลืมเข้าไปดูห้องชูอ่าเราก็มาให้อาหารกันก่อนดีกว่าเพราะค่าความหิวก็ลดลงหัวภาพเลยนะฮะแล้วก็เล่นเพิ่มความสุขหรือถ้าชื่นชมมันความสุขมันจะเพิ่มมากกว่าอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะฮะผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันนะฮะถ้ารู้ผมก็ช่วยตอบกันก็ดีนะฮะมีร้านค้าสำหรับซื้อน้องกระต่ายด้วยแล้วก็มีซื้อเสื้อผ้าให้น้องต่ายให้น้องต่ายนะฮะแต่ผมพูดซะดูน่ารักเลยนะอ้าวเมื่อกี้ผมลืมรู้สึกจะมีไอเทมไหนนี่ไงไอเทมเอาไว้ใช้เพิ่ม EXP กับสัตว์เลี้ยงนะฮะเราจะไปทัวร์อันไหนกันต่อดีเนอะอะไรดีอะไรดีเอายังไงดีเอายังไงดีเอายังไงดีเอาเป็นว่าผมกดเริ่มทันทีเลยแล้วกันจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะสวัสดีคนที่เข้ามาดูนะครับสวัสดีครับทักทายในนี้ก็ได้ครับอ๋อขอบคุณมากนะฮะขอบคุณคุณอะไรนะผมอ่านชื่อไม่ออกครับต้องขออภัยด้วยนะฮะคนดูน้อยครับพอดีว่าชแนลไม่ค่อยมีคนกดซับครับผมรบกวนนะถูกใจอะไรยังไงก็ช่วยกดซับสักนิดนึงนะฮะสนใจมาเล่นด้วยกันก็ได้นะครับชื่อตัวละครของผมชื่อเทพเป้มาแววนะฮะเทพจะใช้เป็นตัว LNW เป็นพิมพ์เล็กหมดเลยนะฮะแล้วก็ตามด้วยเป้มาแววเป็นภาษาไทยนะฮะหรือถ้าเจอในเกมก็ทักผมได้ครับกดแล้วอ๋อขอบคุณมากครับเอาล่ะอันนี้ผมก็ไม่ได้ดูนะเมื่อกี้ว่าด่านอะไรแต่ว่าอันนี้มีบวก TR 20%กับ XP 20%เราจะมาเล่นให้เต็มที่ฮะแต่ไม่รู้ว่าที่จะเต็มหรือยังนะฮะถ้าเราเล่นซึ่งด่านนี้ก็จะเป็นด่านสำหรับ30คนวิ่งได้เยอะๆเยอะแยะเยอะๆเยอะแยะเยอะวิ่งเยอะวิ่งแยะเอาเป็นว่ามันก็ลำบากเรานะฮะเพราะว่ามันต้องแย่งกันแข่งขันกันเยอะนะเอาละโอ้โหคนเล่น24คนกดรัวๆเลยฮะเพื่อลงผมลืมปรับอีกแล้วผมดันปรับเป็นโหมดอะไรนะกราฟิกต่ำอยู่ผมลืมปรับเป็นกราฟิกสูงกราฟิกกลางเพื่อให้เล่นแล้วมองเห็นข้างหน้าได้ง่ายหน่อยอย่างนี้ผมจะเล่นลำบากเพราะว่ามองไม่เห็นทางข้างหน้านะฮะผมต้องใช้สัญชาตญาณสัญชาตญาณด้วยฮะเอาละเอาละโชโชโชเดโชโชเดโชโดดโชเดโชเชโชเดโชเชโดเดเออผมโดนชนกระเด็นเลยโอ้โหมีตอกย้ำและซ้ำเติมยังมีอีกรอดตายได้ไงไม่รู้นะฮะผ่ากลางไฟแดงนะฮะผ่าไฟแดงเลยกดเก็บวิ่งเลยอาจจะโอ้โหนึกว่าจะโดนแน่แน่เอาละเอาละอ้าวผมดันโดนซะงั้นแม่น่าเสียดายครับรอบนี้น่าเสียดายซึ่งด่านนี้ก็จะลำบากนิดนึงนะฮะเพราะว่าคนเล่นเยอะแต่ว่าเป็นด่านที่ว่าสนุกเหมือนกันนะฮะโดนหลบสายฟ้าอย่าโดนสายฟ้าสีแดงไม่งั้นเกมโอเวอร์ทันทีแต่ถ้าโดนสายฟ้าสีน้ำเงินนี่เราก็จะประมาณว่าติดชาทำให้เรายืนอยู่กับที่จะเคลื่อนไหวไม่ได้แล้วก็จะโดนอย่างอื่นกระทำชำเรานะฮะซึ่งคนในเซิร์ฟนี้ก็จะโหดร้ายกันนิดนึงนะฮะเห็นไหมฮะตามที่เห็นเลยฮะจะลุมโทรมแม้กระทั่งผู้หญิงตัวเล็กๆตาดำ
นะฮะซึ่งอย่างที่เคยบอกไว้ครับว่าถ้ากดโกรธแล้วเราก็จะชนได้ทุกอย่างแต่ชนสายฟ้าสีแดงไม่ได้นะฮะสรุปผมก็ยังไม่เคยลองใช้แท็บชูเลยนะฮะกดแท็กกระชูผมก็ไม่รู้นะครับว่าถ้ากดไปแล้วมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองตาหน้าเราจะลองกดกันดูนะฮะซึ่งตอนนี้ก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งผมก็อยู่ที่18นะฮะทำไมผมกากจังได้หยกสีน้ำตาลแดง1อันเอาไปทำอะไรได้อันนี้ก็จะเป็นอันดับ1 ถึง 3นะฮะที่ว่าจะขึ้นแท่นผมอยู่ที่18เกมโอเวอร์ได้การ์ด5ดาวกับการ์ด1ดาวมาเราก็ไปทัวร์ห้องอื่นกันต่อเลยแล้วกันนะเราจะไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่เราจะฝึกฝนและอะไรฝึกฝนอะไรดีเอาเป็นว่าฝึกฝนตัวเองนะฮะนั้นระดับสูงเล่นไปหมดแล้วแล้วล็อกห้องด้วยอ๋อหรือจะเป็นวิ่ง8 คนธรรมดาดีผมเอายังไงดีนะสุ่มห้องเลยดีกว่าเอาเป็นห้องแบบวิ่งแข่งอย่างนี้แหละดีแล้วเรามาเริ่มกันเลยกดไปเลยฮะซึ่งผมก็จะไม่เปลี่ยนชุดหรือเปลี่ยนตัวละครนะฮะอันนี้ที่ขึ้นมาก็จะเป็นไอเทมที่ว่าใช้กับด่านนี้ได้ผมลืมกดให้ดูก่อนนะฮะเมื่อกี้ผมดันกดเริ่มไปแล้วไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรอันนั้นก็จะมันจะสุ่มมานะครับว่าได้อะไรหรือว่าไม่ได้อะไรเลยอันนี้แข่งทั้งหมด3 คน4 คนกับด่านอะไรวะทำไมผมไม่เคยเล่นเลยด่านนี้ด่านอะไรนี่คือด่านอะไรผมดันโดนได้ไงอ๋อเดี๋ยวให้ดูครับเดี๋ยวรอจบตานี้ก่อนฮะเดี๋ยวผมให้ดูของแน่นอนครับผมลองกดแท็บชูเลยดีกว่าอ๋อจะเป็นแท็กเปลี่ยนตัวให้ชูมาวิ่งแล้วจะมีเกรดพลังอยู่ข้างบนโอเคผมเข้าใจแล้วแต่ทำไมผมกากจังไปไหนกันหมดแล้วซึ่งผมก็ไม่ได้มาเล่นนานเลยนะฮะอ้าววิ่งชนดังนั้นอ้าวชนอีก2 อันซ้อนเลยอะไรของผมเนี่ยโดดเข้าไปโดดเข้าไปโดดเข้าไปเขาถึงเส้นชัยแล้วผมยังไม่ถึงไหนเลยไม่ทันแน่นอนฮะไม่ทันไม่ถึงไม่ถึงเส้นชัยอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหเกมทำโอเวอร์กลางอากาศด้วยนะฮะมี2 คนที่เข้าเส้นชัยได้นะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะฮะว่าไอเทมของผมมีอะไรตามที่คุณมิสเตอร์ออโต้คุงขอมานะฮะนะฮะอ่าของส่วนตัวไอเทมของผมไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะตัวละครก็มีนิดเดียวครับขาดก็มีอินเดนลาฟอินเดนบ่ะอินเดนลาฟนะฮะแล้วก็ยูกิอาเบลฮารุเบลล่าซุงหงอคอนแล้วก็กินนารีแล้วก็มิโฮะที่ผมไม่มีนะฮะไอเทมในตัวก็มีนี่ครับอันนี้เป็นไอเทมที่ภูมิใจมากลืมแล้วครับว่าได้มายังไงเป็นไอเทมถาวรซะด้วยสำหรับอะไรนะสำหรับเปลี่ยนร่างอย่างผมลองให้ดูเป็นชุบร่างดำนั่นเองนะฮะแต่สเตตัสก็ไม่ค่อยบวกเท่าไหร่
แต่ผมว่ามันก็ทำให้ดูเท่ดีนะฮะแล้วก็ชุดทรงผมของผมก็จะมีอยู่แค่นี้ฮะจะเป็นพวกเซตเริ่มต้นที่ว่าทำภารกิจมาแล้วก็ได้ชุดก็จะมีชุดชุดของอะไรผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันที่ว่าซื้อมาจากร้านอะไรสักอย่างนะชุดอ่าเจ้าสาวนักบุญตอนนี้ผมบวกได้แค่4เองฮะอ๋อครับผมครับคุณอะไรไม่รู้นะฮะแล้วก็ผมอันนี้เสื้อฉลองครบ10ปีตอนนั้นล็อกอินพอดีฮะต้องบอกว่าน่าจะมีคนล็อกอินให้ครับไปเอาของแล้วก็อันนี้จะเป็นชุด Snow Door A จะเป็นชุดเซตตอนนั้นผมไปสุ่มได้มาดวงดีมากเลยนะฮะได้ชุดแพ็กเกจ A แต่ถ้าได้เกรด S นี่ถึงกันลั่นเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็จะมีของเสื้อก็จะเยอะหน่อยครับส่วนมากจะเป็นของถาวรทั้งนั้นเลยฮะแล้วก็กางเกงก็ไม่ค่อยมีอะไรครับเพราะว่าส่วนมากจะเป็นชุดแบบสวมทีเดียวแล้วรวมกางเกงเลยนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นรองเท้าถาวรล้วนๆครับมีบางอันที่ว่าจะเป็นเวลาแต่ส่วนมากก็จะเป็นถาวรมีอันนี้ฮะเจ็บจริงๆฮะอันนี้รองเท้าหนาวอะไรเย็นหนาวเหน็บรองเท้าเย็นหนาวเหน็บ คือว่าผมไปสุ่มทีไรเปิดลุ้นทีไรผมได้รองเท้าจนสะสมครบสะสมครบ1 ปีนั่นเองนะฮะจะว่าดวงดีหรือยังไงดีนะอันนี้จะเป็นหมวกศีรษะนะฮะไม่ใช่หมวกศีรษะที่ใส่ก็จะมีชุดเซ็ตโจรสลัดต่างๆที่ว่าอัพเลเวลมาแล้วก็จะได้นะฮะแล้วก็หมวกอันนี้ผมไปเล่นแล้วเปิดซองการ์ดได้ แล้วก็จะมีของจำกัดวันก็แค่อันนี้เครื่องประดับอะไรสักอย่างส่วนหน้าก็จะมีแว่นตา10ปีกับอันนี้ที่ไปสุ่มมาได้จะเป็นหน้ากากองครักษ์พิทักษ์เจ้าหญิงนะฮะมันเป็นรู้สึกจะเป็นเหมือนยูนิคอร์นนะเขาที่ใส่อยู่ตรงนี้นะเซตัสก็จะบวกตามนี้ลูกกลมๆสีฟ้าอันนี้นะฮะจะอยู่ที่พิเศษเฉพาะตัวละครอันนี้อ่า ต้องซื้อตัวละครบวกชุดเซตครับถึงจะได้ อันนี้ผมกดเอาออกให้ดูก่อนนะ ถ้าจำไม่ผิดนะใช่ปะใช่ นี่ชุดตัวละครบวกชุดเซตเราก็จะได้ลูกแก้วมาด้วย ซึ่งลูกแก้วนี้จะบวกอะไรนะลืมแล้วบวกความแรงใช่บวกแรงกับโชค10%นะครับจะซื้อแพ็คไหนก็ได้แต่ว่าต้องเป็นชุดเซตนะถึงจะได้เท่านั้นอย่างอื่นไม่ได้นะฮะต้องเป็นชุดเซตบวกตัวละครเท่านั้นไม่งั้นไม่ได้นะครับกลับไปดูที่ตัวผมใหม่นะอันนี้กล่องผมเปิดลุ้นปั๊บเฟรมดอกทานตะวัน7วันซึ่งผมคงจะไม่ได้ใช้นะฮะเฟรมนี่เอาไว้ใช้สำหรับถ่ายรูปเก็บภาพสวยๆงามๆนะฮะเป็นประมาณว่าคล้ายๆภาพพื้นหลังอะไรประมาณนี้เนาะเป็นกรอบรูปนี่ครับให้ดูก็เป็นจิ้งจอกไฟผู้พิทักษ์ก็จะเป็นลูกกลมๆที่ถามมานะครับขออนุญาตแป๊บหนึงนะครับพอดีว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสบายครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับดูแลตัวเองกันหน่อยนะครับลูกสีกลมๆนี้ก็จะบวกแรง1กับโชค10นะฮะซึ่งตัวอื่นจะไม่มีช่องพิเศษนี่นอกจากมากิอีกตัวนะฮะที่จะมีช่องพิเศษ ช่องพิเศษของมากิก็คือวิญญาณนะฮะส่วนใหญ่คนเขาจะรู้กันแล้วแต่ว่าก็เสียตังค์เหมือนกันนะฮะวิญญาณแล้วก็เมื่อกี้ผมถึงไหนแล้วนะอ่ะหน้าแล้วก็ต่อคอเลยแล้วกันครับอันนี้ก็ได้จี้นักเวทมาผมก็ลืมแล้วได้มาไงกะผ้าพันคอสโนดอเอสได้เอสมาซะด้วยสุดยอดเลยแล้วก็ผ้าพันคอนี่ครับปรารถนาของอากอนซึ่งผมตีบวกได้แค่ C ครับตี S ไม่ติดครับ แล้วก็ตอนนี้ตังค์ไม่มีตีครับ
แล้วก็ผ้าพันคอเกียรติยศของอาร์กอนก็คือขั้นแรกก่อนที่จะเป็นปรารถนาของอาร์กอนนะฮะแล้วก็ถุงมือก็ของผมก็จะมีแค่นี้นะฮะเป็นถุงมือสโนดออีกแล้วฮะเพราะว่ามันเป็นเซตที่ได้มานั่นเองได้มาครบเซตเลยฮะได้มาสวมทันทีทุกอย่างนั่นเองนะฮะแล้วก็ปลอกแขนโอดีน S อันนี้เอาไปตีบวกมามันประหยัดตังค์ฮะหรือไม่ประหยัดสวัสดีครับผมคุณมัมคิมิหรือเปล่าฮะฟิลครับถ้าผู้ชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะฮะแล้วก็ต่อมาของผมก็จะเป็นปีกครับปีกที่ภูมิใจที่สุดก็จะเป็นปีกไอดากอนนะฮะซึ่งตอนนี้ผมตีบวกได้แค่ A เท่านั้นครับปีกนี้มีความดียังไงซึ่งก็คือจะเพิ่มเกรดแดดเพิ่มแดดสูงสุดอีก 5%นั่นคือมันจะบวกแดดทะลุเกรดมาอีก 5%ผมสามารถกดแดดได้นานกว่านิดนึงนั่นเองถ้าถามว่ามีประโยชน์ไหมผมว่ามันก็มีประโยชน์อยู่นะบวกก็บวก TR 25% EXP 75%การต้านไฟฟ้าช็อต 28%เพิ่มค่าความโกรธ 14%แล้วก็ระยะเวลาโกรธ 14%อัตราเร่งบวก1แรงบวก1เพิ่มเกรด Landing Dash สูงสุดบวก 5%นะฮะซึ่งตัวนี้รู้สึกจะผมไปสุ่มได้มาตอนไหนผมก็ลืมไปแล้วนะฮะแล้วก็มีปีกฮีโร่สีบอลอันนี้แต่ก่อนผมก็ใช้อันนี้อยู่นะฮะแต่ว่าผมพอดีว่าได้พอได้ปีกไอดากอนมาปีกไอดากอนผมสุ่มมาครับสุ่มมาตอนนั้นผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสุ่มมายังไงนะเพราะว่าผมก็นานมากแล้วนะฮะต้องเสียใจสำหรับคนถามด้วยนะครับใบหน้าผมไม่มีผลึกหินไม่มีข้อมือแหมพันลิ้นพันละกับบูสเตอร์ไม่มีนะข้อมือกับบูสเตอร์ไม่มีซึ่งข้อมือกับบูสเตอร์นี่ผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไรรู้สึกจะเพิ่มมาใหม่เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ได้เล่นบูสเตอร์นี่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรสัตว์เลี้ยงของผมก็จะอาจจะมีเยอะและรกนิดหน่อยนะฮะพอดีเมื่อวานเพิ่งสุ่มได้เพนกวินพันธุ์ผสมแต่ผมว่าดูยังไงมันก็ลูกเจี๊ยบชัดๆนี่มันหลอกผมใช่ไหมเนี่ยมันไม่ใช่เพนกวินเลยเนี่ยมันมีขาเหมือนตัวลูกเจี๊ยบยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นอ่าโปรโมชั่นตอนนั้นเป็นโปรโมชั่นผมก็ลืมแล้วของเดือนไหนนะที่ว่าได้มาแต่ว่าของที่ดีที่สุดของผมตอนนี้ก็คือแมวเหมียวนะฮะที่บวกโชค100%ความเร็วบวก2แรงบวก2อัตราโกรธเร็ว35%แล้วก็เวลาโกรธนาน35%ถือว่าสูงเหมือนกันนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงก็มีแค่นี้ครับฟิลลี่อีกตัวหนึ่งนะมังกรเวหาเลเวล2ขั้น2แล้วนะฮะขั้นดูตรงไหนเราก็จะดูตรงตัวเลขข้างหน้านะฮะตรงนี้จะเป็นตัวเลขอะไรสักอย่างตรงนี้ก็จะเป็นตัวไอ2ตัวติดกันนะฮะแต่เมื่อกี้ผมไอไปหลายทีเลยฮะอีกทีแล้วกันครับโอ้แหมผมดันมาช่วยป่วยช่วงนี้ซะด้วยไม่น่าเลยนะเอาละดูต่อเลยนะสวัสดีครับคุณเฟิร์นค่ะมาเล่นเกมค่ะไอ้ยมาเล่นเกมกันลิ้นพันอย่างเงี้ยแหมตบก่อนแหมสุดยอดเลยลิ้นพันวันนี้ของผมอุปกรณ์พิเศษของสัตว์เลี้ยงก็จะมีน้ำตานกฟินิกซ์ก็คือว่าฟื้นคืนชีพสัตว์เลี้ยงทั้งหมดก็คือว่าตัวที่ตายของผมทั้งหมดจะฟื้นคืนมาเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเพิ่งกลับมาเล่นก็เลยฟื้นคืนชีพให้หมดเลยนะฮะเพื่อจะมาเปิดรีวิวนี่เองไม่ใช่รีวิวสิผมต้องบอกเปิดเล่นเกมนี้นั่นเอง
แล้วก็อาหารพวกนี้ก็จะเอาไว้สำหรับอ่าเพิ่มหรือยื้อระยะเวลาของความอิ่มของสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งหลอดนี้จะเป็นหลอดความอิ่มหลอดนี้จะหมดภายใน30วันนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะอ๋อช่องนี้พูดเพราะครับพูดเพราะผมว่าผมพูดเพราะนะฮะอ๋อจะแอดตัวละครในเกมผมก็แอดได้นะครับชื่อตัวในเกมคือเทพเป้มาแววเทพจะใช้เป็นภาษาอังกฤษคือตัว L N W เป็นพิมพ์เล็กทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เป้มาแววเป็นภาษาไทยล้วนๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเพิ่มความหิวให้กับสัตว์เลี้ยงที่ยังมีชีวิตอยู่7%ทั้งหมดหรือเปล่านะที่ยังมีชีวิตอยู่อาจจะทั้งหมดก็ได้แต่ว่าผมยังไม่เคยลองนั่นเองถ้าเต้นผมไม่มีอุปกรณ์เสริมก็จะมีแค่กล่องที่ยังไม่ได้เปิดเพราะว่ายศยังไม่ถึงแล้วก็ค้อนมหัศจรรย์50%หรือก็คือการซ่อม15วัน6อันเยอะไปไหนนะฮะใช่ครับใช่คนสมัยนี้ก็จะอย่างนี้กันแหละครับเกมเมอร์ส่วนใหญ่ก็อย่างนี้ฮะหัวร้อนคือสไตล์เกมเมอร์ไทยจำไว้นะคนดีน้องพี่อย่าหนีไปไหนช่องนี้พูดดีแล้วให้อภัยกันพูดอะไรเนี่ยผมเนี่ยเออข้ามๆไปอย่าฟังเลยแล้วกันครับโอเคฮะแล้วก็มีขวดน้ำยาพิเศษขวดน้ำยาพิเศษไว้ทำอะไรคือเอาไว้เปิดซองการ์ดนะฮะผมมี9อันแต่ซองการ์ดไม่มีสักอันนะฮะซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูว่าซองการ์ดอยู่ที่ไหนอันนี้โหลดในมือถือได้ไหมคะเป็นเกมในคอมครับผมเป็นเกมในคอมเทเลเนอร์เป็นเกมในคอมครับไม่สามารถโหลดในมือถือได้ครับไอเทมพวกนี้ก็จะเป็นไอเทมตามกิจกรรมหรือเปล่านะผมก็จำไม่ได้นะก็เอาเป็นว่าข้ามๆมันไปแล้วกันครับแล้วก็มีย้อมสีหน้ากากมหาเทพปีแอโร่ขาวสวัสดีครับคุณภูต้นภูทรใช่ไหมอ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณเฟิร์นค่ะขอบคุณมากครับตอนนี้ต้องช่วงนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าช่วงนี้เป็นหวัดเจ็บคอนิดหน่อยครับเลยอาจจะเสียงอาจจะแปลกๆหรืออาจจะไอขาดหายไปช่วงๆนะฮะต้องขออภัยด้วยจริงๆครับผมแล้วก็อันนี้ลูกกวาดโกรธขั้นหนึ่งผมก็ไม่รู้ไว้ทำอะไรนะแต่ว่ามีได้ยังไงผมก็ยังงงอยู่เหมือนกันครับแล้วก็จะมีอันนี้เป็นปาร์ตี้เก่าเมื่อกี้เพิ่งโดนเตะออกต้นพุทรายังไงครับต้นพุทราตรงไหนวะครับผมว่าผมไม่มีต้นพุทรานะฮะนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ฟาร์มผมเลยแล้วกันฮะแต่เดี๋ยวก่อนเราอันนี้ให้หมดก่อนดีกว่านะตาของผมก็ไม่ได้ทำภารกิจอะไรเลยเอาเป็นภารกิจง่ายๆมาก่อนนะครับซึ่งแต่ละภารกิจแต่ละตาที่มีจะบวกสเตตัสต่างกันนะครับซึ่งผมใส่ภารกิจด็อกเตอร์เฮลที่บวกกดเร็วบวก4%นะฮะซึ่งอย่างอื่นจะเป็นบวกพวก TR บวก EXP กันเหยียบหัวอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าผมไม่ใช้ครับผมเน้นโกรธครับแต่ผมไม่โกรธนะฮะผมไม่โกรธครับผมไม่โกรธครับมาดูที่อะไรนะเทลบุ๊กของผมกันเลยนะใบอนุญาตเทเลเนอร์ระดับเคลียร์มาสเตอร์ด้วยแหมหล่อจริงๆเลยใครเป็นคนทำไม่รู้สตรีมนานยังอ่าสตรีมของวันนี้นะครับเริ่มสตรีมได้ตั้งแต่ประมาณ1 ทุ่มครับผมเดี๋ยววันนี้จะหยุดสตรีมประมาณช่วง2 ทุ่มครึ่งครับเดี๋ยวก็หยุดแล้วพอดีว่าเรียนเหมือนกันครับแต่ถ้าถามว่าเริ่มสตรีมตอนไหนก็ผมก็เพิ่งมาจริงจังนะฮะเพิ่งมาเกมนี้แหละฮะอันนี้จะเป็นภารกิจพิเศษใบอนุญาตพิเศษก็คือ
ใบอนุญาตขี่สัตว์เลี้ยงไม่ใช่ขี่สัตว์เลี้ยงสิต้องบอกว่าใบอนุญาตขี่สัตว์ใช่เป็นสำหรับการไปเล่นในด่านอะไรนะขี่สัตว์นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นใบภารกิจใบอนุญาตของดรเฮลนะฮะซึ่งเขาบอกเลยว่าผ่านยากมากซึ่งผมใช้เชอร์วอนผ่านได้ไงก็ไม่รู้นะฮะฟุกมากซึ่งข้อมูลของผมก็ไม่มีอะไรครับในเกมยังโสดครับชีวิตจริงก็ยังโสดนะฮะ เวลาที่เล่นในเกม158ชั่วโมง41นาทีบันทึกความสำเร็จจำนวนในการเล่นเกม63011ครั้งอันนี้รหัสผมเองครับรหัสผมเองเลยเป็นรหัสเก่าที่ว่าเพิ่งเข้ามานะแล้วก็อันนี้ที่1ได้ทั้งหมด141ครั้ง23%ในการแข่งทั้งหมดครับโชคดีครับบ๊ายบายครับคุณเฟิร์นค่ะครับผมครับขอบคุณมากที่ดูนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านการทำฟาร์มรดน้ำต้นไม้ให้อาหารสัตว์แล้วก็จำนวนการเก็บเกี่ยวจำนวนทำใบอนุญาตนะครับแล้วก็จำนวนการผสมไอเทมพวกนี้ก็จะเป็นพวกข้อมูลรายละเอียดของเรานะฮะว่าทำอะไรไปบ้างแล้วก็อันนี้จะเป็นภารกิจนะครับภารกิจก็จะมีแบ่งเป็นภารกิจประจำวันก็คือวันหนึ่งมันก็จะรีใหม่ทุกๆวันนั่นเองกับภารกิจประจำสัปดาห์ก็คือทุกสัปดาห์มันก็จะรีใหม่ซึ่งไอเทมที่ได้มันก็จะเป็นของสุ่มอีกเช่นเคยครับขึ้นอยู่กับดวงของคุณนะฮะภารกิจแรกก็จะเป็นเล่นมินิเกมกระแสไฟฟ้าแพนด้าพิฆาตให้ได้80คะแนนให้8,000คะแนนนะฮะซึ่ง8,000คะแนนผมก็ว่าน่าจะได้ยากอยู่นะครับใช่ผมอธิบายตรงนี้ก่อนเลยจะมีความแตกต่างของสีตรงช่องนี้นะฮะจะเป็นสีอันนี้จะเป็นพวกสีน้ำตาลอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นภารกิจธรรมดาที่ว่าได้ของภารกิจได้ทั่วไปภารกิจรางวัลรหัสของ TOT ตอนนี้เล่นไม่ได้แล้วครับถ้าไม่ได้ย้ายค่ายมาช่วงมันย้ายมาตอนแรกฮะตอนย้ายค่ายมาตอนแรกของตอนนี้อยู่ค่ายอะไรวะผมลืมเพย์ปาร์คป่ะฮะน่าจะเพย์ปาร์คนะฮะถ้าไม่ย้ายค่ายมาตอนแรกที่ว่าเพิ่งเข้าเพย์ปาร์คมาจะไม่สามารถเล่นได้อีกแล้วครับต้องเล่นใหม่แล้วนะฮะถ้าไม่ได้ย้ายค่ายมาช่วงนั้นแต่ถ้าย้ายมาแล้วก็จะโชคดีมากครับส่วนที่เป็นสีทองอย่างนี้ก็คือว่าจะเป็นของหายากซึ่งอาจจะเป็นของถาวรก็แล้วแต่คนนะฮะบางคนก็ได้ทั่วไปนี่เป็นของถาวรอย่างผมก็ได้ของถาวรมานะฮะพวกผ้าพันคอมาไม่รู้จะเอามาทำไมนะครับผ้าพันคอเออเต็มไปหมดแล้วเอามาดูที่ตากันดีกว่านะฮะตาก็คือเหมือนว่าภารกิจอย่างหนึ่งนั่นเองคือเราไปเลือกทำเควสเป็นเควสเลือกทำรับเควสมาแล้วก็เอาไปทำว่าเควสนี้เราทำอะไรบ้างทำกี่อย่างถึงจะได้ตาภารกิจและตาภารกิจนี้บวกอะไรบ้างจะมีค่าสเตตัสบอกนะครับตาก็จะแบ่งเป็นฝึกหัดก็คือจะเป็นลูกเจี๊ยบแล้วก็ทั่วไปสำหรับมือใหม่ที่ทำง่ายหน่อยแล้วก็เป็นภารกิจเทพเลยสุดยอดเล่นยากนะฮะแล้วก็กิจกรรมก็คือต้องรอพวกกิจกรรมพวกอีเวนท์ที่ทีมงานเกมเขาได้จัดมานะครับแล้วก็เรื่องราวนี่ยังไม่มีนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะแล้วก็ต่อมาจะเป็นเควสนะครับเควสนี่ก็คือเราจะไปรับเควสกันที่สวนสาธารณะนะฮะดูในแมปก็จะเป็นรูปป้ายภารกิจแบบนี้ครับเป็นแผ่นป้ายอย่างนี้เลยแล้วเราก็เดินไปหาที่คนคนนั้นแล้วก็ไปกดคุยเพื่อรับเควสแล้วก็มากดดูได้ที่อันนี้นะฮะเทลบุ๊กแล้วก็มาที่เควสได้มากดดูว่าเควสนี้ต้องการอะไรและเราจะได้สิ่งตอบแทนเป็นอะไรนะครับซึ่งผมรับเควสมาซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาให้ทำอะไรนะฮะให้ได้กุญแจกล่องลัคกี้นะครับต่อมาไปดูการ์ดกันเลยดีกว่าที่เคยพูดทิ้งท้ายกันเอาไว้ว่าน้ำยาใช้กับแพ็กการ์ดนี้ก็จะมีเป็นการ์ดสนามนะครับ
กับการ์ดฟาร์มแล้วก็กิจกรรมผมอยู่จังหวัดระยองครับผมถามนี่จะมาหาหรือเปล่าครับ การ์ดก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับว่าการ์ดนี้จะได้จากการเล่นตามด่านนั้นๆอย่างเช่นเราอยากดูข้อมูลการ์ดใบไหนดีใบนี้แล้วกัน4ดาวตรงนี้ก็จะมีบอกว่าได้จากสนามไหนนะครับได้จากสนามกะอะไรกะที่กะกะอ่านไม่ออกแล้วฮะดันช่างบันไปเลยครับนะฮะนั้นก็มาด่านล่างกันเลยนะฮะจิ๊กซอโบนัสสปีดนะฮะถึงจะได้การ์ด4ดาวชื่อการ์ดหลุมพรางบนถนนขอบคุณมากนะครับคุณมิสเตอร์ออโต้คุงนะฮะกุญแจกล่องลัคกี้หาได้ทุกด่านครับแต่ได้ยากมากขอบคุณที่บอกนะครับขอบคุณมากครับพอดีว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับพอดีเพิ่งกลับมาเล่นแล้วก็การ์ดฟาร์มนี่ได้จากไหนก็คือการทำฟาร์มนั่นเองนะฮะการ์ดฟาร์มก็ได้จากการทำฟาร์มนะครับซึ่งการ์ดฟาร์มก็เอาไว้แค่เก็บสะสมมั้งนะฮะใจเย็นครับเดี๋ยวผมเล่นครับเดี๋ยวอธิบายทีละอย่างก่อนนะฮะแล้วก็การ์ดกิจกรรมเดี๋ยวรีบรวบรัดได้เลยฮะแล้วก็แพ็กการ์ดที่เคยพูดเอาไว้สำหรับเอาไว้เปิดซองเปิดสุ่มของซึ่งตอนนี้ยังมีแค่หน้าแรกอยู่นะฮะเอาไว้เปิดแต่ตอนนี้ผมไม่สามารถเปิดได้นะครับเอาละผมลืมตั้งค่าเปลี่ยนเป็นอวตารก่อนนี่เลยปั๊บเอาไงดีผมเล่นเลยแล้วกันเนาะ30คนไปเลยดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวขอปรับเอฟเฟกต์ก่อนกราฟิกเป็นกลางแล้วก็รับของอันนี้ก็จะเป็นรับของตามวันจะว่าเป็นออนไลน์รับของก็จะง่ายกว่านะตามวันก็อย่างเช่นวันนี้วันพุธเราดูตารางช่องนี้วันพุธบัฟกำลังทำงานชื่อบัฟคือแรงเชียร์จากปีแอโร่สีเหลืองเวลาอัพคือ9โมงถึง23:59นาทีก็คือหมดวันนั่นเองนะฮะซึ่งตอนนี้มันก็จะมีบอกว่าเราเลเวลเท่าไหร่ของเราตอนนี้เลเวล4ก็จะเรามาดูที่เลเวล4ว่ามันบวกอะไรอันนี้จะบวกค่าด้วยนะครับถ้าเราออนไลน์ทิ้งไว้แต่ออนไลน์ทิ้งไว้อย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องออนไลน์แล้วมากดรับด้วยนะครับไม่งั้นเราจะไม่ได้ทันทีเราไปไหนกันต่อดีนั้นเริ่มกันเลยกดเริ่มเกมทันทีเลยแล้วกันครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับทำไมห้องคนน้อยเหลือเกินด่านอาลาดินซะด้วย เป็นด่านที่ว่าแต่ก่อนผมเล่นยากมากครับแล้วทำไมถึงไม่มีใครเล่นกับผมเลยมาเล่นกันหน่อยนะมาเล่นกันหน่อยนะกดเร็วครับตอนนี้อยากเล่นแล้วครับกดเร็วครับกดเร็วครับกดเร็วเร็วกดเร็วครับกดเร็วหน่อยบักบักบักยังไงครับบักนี่คือบักยังไงครับอธิบายบักมันเลยครับเพื่อผมจะทำเป็นด่านนี้มีบักเหรอฮะนั้นเอาเป็นว่านั้นกดย้ายออกดีกว่า มีคนเขาขอร้องสร้างห้องมาเหรอฮะให้สร้างห้องนั้นสร้างก็ได้ครับเดี๋ยวผมกดสร้างห้องแล้วกันเนาะชื่อห้องอะไรดีถ้าใครเล่นอยู่ก็เข้ามาเล่นด้วยกันก็จะดีนะฮะ00แล้วกันนะฮะพาสเวิร์ดเป็น11113ตัวนะครับวิ่งแข่งชื่อห้อง000ชื่อห้อง00พาสเวิร์ด13ตัวนะฮะเดี๋ยวผมขอไปหยิบ power bank ก่อนนะฮะพอดีว่าโทรศัพท์ใกล้จะแบตหมดแล้วฮะเดี๋ยวจะงามไส้ซะเปล่าๆครับพอดีช่วงนี้คุยเรื่องงานด้วยครับ ก็ยังไม่มีใครเข้ามา
ยังไม่มีใครเข้ามานั้นผมจะรอหรือไม่รอนั้นเอาเป็นว่ารอหรือไม่รอเอาเป็นว่ารอหรือไม่รอซึ่งตอนนี้ในไลฟ์สดมันจะช้ากว่าที่ผมไลฟ์หรือก็คือว่าตอนนี้ที่ผมพูดอยู่ก็ยังจะไม่มีใครได้ยินเสียงผมนะครับต้องรอให้มันไปถึงยังไงดีนะต้องรอให้มันไปถึงเสียงของผู้ชมนะฮะให้เสียงผมไปถึงผู้ชมนะฮะถึงหูผู้ชมนะชาร์จแบตโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวงานมาแล้วก็เดี๋ยวจะไม่ได้ทำครับคงจะไม่มีใครเล่นกับผมใช่ไหมฮะผมจะได้ไปหาห้องครับผมว่าหาห้องน่าจะง่ายกว่าเนาะหาห้องดีกว่าเดี๋ยวคนอื่นเขารอกันผมว่าเดี๋ยวออกไปหาห้องแล้วกันเนาะตัวละครในเกมของผมชื่อเทพเป้มาแววนะฮะเจอก็ทักทายได้ครับเจอทักทายได้ไม่ยิงครับไม่ยิงครับแค่ไม่อ่านแชทเฉยๆครับพอดีว่าผมเป็นคนอะไรที่ว่าไม่ชอบอ่านแชทนะฮะกดเริ่มเกมทันทีเลยแล้วกันเอาด่านนี้แหละด่านไหนได้ด่านไหนเล่นด่านนั้นจัดมา The ฮันฮันอะไรฮันเตอร์ฮันเต้ฮัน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 เอ้าอ๋อจะเล่นกับผมเหรอฮะโอเคครับโอเคเดี๋ยวผมสร้างห้องใหม่อีกทีนะฮะชื่อห้อง00เหมือนเดิมแล้วกันครับ00อย่าเลยครับไม่ต้องสอนผมบั๊กหรอกครับพาสเวิร์ด111นะฮะเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวคราวนี้ผมจะรอแล้วกันครับเดี๋ยวคราวนี้ผมรอครับโอเคฮะเราก็คงต้องรอต่อไปก่อนเพราะว่าไลฟ์สดของเราก็ยังไม่ถึงไหนนะฮะที่เอา power bank มาชาร์จโทรศัพท์นี่เพราะว่าไลฟ์สดเอามาดูไลฟ์สดเครื่องตัวเองฮะเอามาดูไลฟ์สดของตัวเองเพราะว่าไลฟ์สดจะได้ไม่เงียบเหงาครับเอาของตัวเองอย่างน้อยก็มีคนดูต้อง1 คนฮะนั่นก็คือเครื่องของผมเองนั่นแหละสวัสดีครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนชุดให้แล้วกันครับอ่าจะได้ไม่เอาเปรียบครับผมเดี๋ยวผมเอาแค่นี้แล้วกันเนาะอันนี้ผมไม่ได้พรางชุดนะฮะอันนี้คือชุดเต็มๆผมเลยนะพร้อมแล้วกดได้เลยครับ เพื่อนๆมาผมรับหมดครับไม่ต้องกลัวครับผมรับครับกดเริ่มเลยนะครับเอาละฮะซึ่งแรนดอมด่านอะไรเนี่ยผมไม่เคยเจอใครสนใจมาเล่นด้วยกันก็เล่นได้นะครับอ้าวโทรศัพท์แบตเตือนอีกแล้วอะไรเนี่ยอะไรแบตจ๋าอยู่ดีๆอยู่กันนานๆนะผมก็หันนึกว่าเสียงมาจากไหนเสียงมาจากหูฟังผมนี่เองเล่นยังไงผมไม่รู้จริงๆนะฮะด่านนี้เพราะผมไม่เคยเล่นเลย เอาละเอาล่วงล่วงซะงั้นไม่น่าเลยผมจะโดนตามทันไหมนี่วางกับดักไว้ก่อนนะฮะโชโชโชอ้าวผมต้องทำไงต่อเนี่ยผมงงกระดาษนะเนี่ยคนเล่นซะผมงงกระดาษเลยอันแน่แน่โอ้เจอทางผ่านแล้วแต่ผมก็งงทำไมเดินต่อไปไม่ได้
อนนี้ผมพยายามวิ่งเรื่อยๆครับค่อยๆไปครับผมไม่รีบฮะเข้าป้ายตอนนี้ต้องขอโทษทีนะครับพอดีว่าอ่านในไลฟ์สดไม่ได้นะฮะอันนี้คืออะไรวะผมต้องเลือกเงือกน้อยอยู่แล้วอะไรไม่รู้เลือกเงือกน้อยก่อนพี่มีไลน์ไหมคะวันศุกร์ไลฟ์ไหมวันศุกร์เดี๋ยวผมจะพยายามไลฟ์ทุกวันนะฮะไลน์ผมมีครับผมแต่ผมจำไม่ได้ว่าไลน์ผมอะไรนะเอาเบอร์โทรไปเลยไหมอย่างนี้เอาเบอร์โทรไปเลยไหม เอาเฟซเลยก็ได้นะเดี๋ยวผมให้เฟซเลยเฟซผมP E P E P E อ๋อด่านนี้แหลกเหรอฮะโอเคครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับแต่ว่าผมเลือกเป็นแรนดอมนะเดี๋ยวอ่าผมมีไลน์ครับมีเฟซด้วยฮะเอาอะไรดีฮะเดี๋ยวเดี๋ยวรอคุณอะไรนะฮะจ๋าอะไรจ๋าสักอย่างก็อ่านไม่ออกจริงๆครับต้องขออภัยด้วยครับอ้าวผมลืมเลยนะเนี่ยว่าจะกดเลือกด่านผมดันกดกลับซะงั้นโอเคครับโอเคกดเลยโอเคฮะอ่าพิมพ์ในเกมเอาก็ได้นะครับด่านหิมะเหรอทำไมอันนี้ไม่เคยเห็นว่ะโอ้โหสุดยอดเลยมาถึงก็เหยียบหัวผมแล้วอะไรเนี่ยด่านอะไรวะหิมะนี่ทำไมผมไม่เคยเล่นวะมาใหม่ใช่ไหมครับเดี๋ยวรอจบอ่าตานี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะมาไล่อ่านทีละอันนะฮะพอดีว่าแข่งอยู่ไม่มีสมาธิในการอ่านเลยครับเอาละวิ่งไปเลยวิ่งไปหนูจ๋าอ้าววิ่งไปหนูจ๋าวิ่งไปเลยหนูจ๋าวิ่งไปเลยจ้าหนูจ๋าทำไมคุมยากจังเลยอย่าก็เล่นมากิซะหรอกแม่เกือบหลุดโค้งซะแล้วไม่เอาไม่แหกโค้งไม่เอาครับไม่เอาไม่แหกเอาเราวิ่งต่อไปซะหนูจ๋าน่าโอ้โหมีชะลอผมก่อนถึงเส้นชัยซะด้วยแม่ขอเบอร์โทรผมจริงๆซะด้วย ครับผมแพ้ครับแหม่สุดยอดครับสุดยอดเดี๋ยววันนี้คงอาจจะต้องพอแค่นี้อ้าว Dusting แดนหิมะไหนว่าเมื่อกี้ภารกิจอะไรสักอย่างผมขอกดดูกันนะฮะรับรางวัลปั๊บ EXP 623ผมต่อให้ครับรอบนี้ผมต่อให้ครับไม่เป็นไรครับผมต่อให้ก่อนเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันนะฮะเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวปิดท้ายด้วยการพาไปชมฟาร์มกันนะฮะตามมาที่ฟาร์มผมก็ได้นะครับไม่มีปัญหาฮะเอ่อคุณ CRLOV จ๋านะฮะแอดเฟซผมมาเลยก็ได้นะฮะหรือใครจะแอดก็แอดมาได้นะครับ PE PE นะฮะเฟซเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ในไลน์แล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ครับเดี๋ยวต้องรอแป๊บหนึ่งนะฮะพอดีว่าหลายมือก็พิมพ์ลำบากเหมือนกันฮะ
ปั๊บกดโพสต์ครับกดโพสต์ไปแล้วกดโพสต์ไปแล้วนะฮะแอดมาได้เลยครับแอดอันนี้เป็นเฟซผมจริงๆครับแอดมาได้เลยนะฮะนั้นพาไปชมฟาร์มกันก่อนแล้วกันครับอ๋อนั้นเดี๋ยววันศุกร์ก็ได้ครับวันศุกร์เดี๋ยวผมคิดก่อนวันศุกร์เหรอวันศุกร์วันศุกร์หาผมยังไงดีวะถ้าเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะได้อยู่นะแต่วันศุกร์ผมต้องดูก่อนครับว่าจะกลับมาเล่นได้กี่โมงนะครับเอ่อไลน์ผมอะไรวะไลน์ผมรู้สึกจะเป๊ะๆไปมั้งครับเดี๋ยวผมพิมพ์ให้นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ P E P E P A I ถ้าไม่ใช่ก็เป็น P E P E P A น่าจะใช่ P E P E P A I นะถ้าผมจำไม่ผิดลองแอดมาดูแล้วกันฮะอ๋อขอบคุณมากนะครับคนที่ติดตามให้ผมนะฮะกดติดตามผมขอบคุณมากครับซึ่งอยากให้ผมสตรีมเกมอะไรสตรีมเกมอะไรหรืออ่าเกมอะไรหรืออะไรยังไงอื่นๆอื่นๆมากมายอะไรยังไงอื่นๆอื่นๆอะไรยังไงก็บอกผมแล้วกันนะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมอะไรยังไงอื่นๆอื่นๆหรืออะไรยังไงนะฮะอันนี้เป็นไลน์ผมนะฮะแอดไลน์มาได้ครับถ้าไม่ใช่รีบบอกก่อนนะฮะก่อนจะจบไลฟ์ครับมาครับเอาเชิญนั่งก่อนได้ครับเชิญนั่งก่อนก็ได้ครับฟาร์มผมไม่มีอะไรมากครับเป็นฟาร์มธรรมดาที่ว่าตกแต่งไม่ได้สวยงามอะไรมากมายซึ่งมันเคยมีกิจกรรมออนเวลารับของนะผมก็เลยเปิดฟาร์มนี้จัดให้สวยงามไปเลยเพื่อว่าจะนี่ผมเลื่อนยศแล้วเป็นใบไม้สีม่วงแล้วยศฟาร์มโอ้สุดยอดเลยซึ่งฟาร์มผมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายสัตว์ก็ขี่ไม่ได้นะถ้าอยากให้สัตว์ขี่ได้ก็สนับสนุนผมจัดมันเลยครับสนับสนุนผมมันเลยอันนี้เป็นไลน์ครับ P E P E P A I เนี่ยฮะเป็นไลน์ครับผมเป็น ID ไลน์ฮะแอดมาได้เลยครับอย่ามากวนข้านะเยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลยไปเลยเยี่ยมไปเลยไปเลยว่าไงครับฟาร์มผมสวยไหมฮะคอมเมนต์บอกผมได้นะฮะบอกผมได้นะซึ่งโซนนี้ผมจะจัดเป็นโซนซากุระเอาไว้ชมดอกไม้สนับสนุนทางไหนทางใจก็พอครับตอนนี้สนับสนุนทางใจไว้ก่อนนะฮะแล้วอยากสนับสนุนทางไหนล่ะครับอย่ามากวนข้านะอ๋อขอบคุณนะครับฟาร์มผมสวยขอบคุณมากนะครับกับคุณ65451315นะฮะขอบคุณครับอ๋อวันนี้ผมก็ไอจังเลยนะฮะแล้วก็ฟาร์มผมเป็นฟาร์มที่รักความสะอาดมากเลยนะฮะหน้าฟาร์มก็จะมีที่ล้างมือก่อนเลยนะฮะผมขอสอบถามหน่อยครับคุณมิสเตอร์ออโต้คุงจะสนับสนุนผมเหรอฮะสนับสนุนก็กดไลค์กดแชร์ก็พอแล้วฮะเดี๋ยวอย่างอื่นค่อยผมว่ากันทีหลังครับตอนนี้ผมกำลังใจกันก่อนแล้วกันฮะใส่ชาร์จไม่เข้าอะไรฟ้าเยี่ยมไปเลยไปเลย ไม่เอาครับช่วงนี้ไม่อยากเป็นหัวร้อนเกมเมอร์ฮะไม่เอานะฮะกวนข้าเยี่ยมไปเลยพยายามหลีกเลี่ยงเกมหัวร้อนหลายๆไอ้ทั้งหลายเอาถามเฉยๆครับขอบคุณมากนะครับคุณสวิตกวนข้านะนะฮะอย่ามากวนข้า
อ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ไปเลยอย่ามากวนข้านะ ซึ่งเราจะมาปิดฉากกันด้วยฟาร์มของผมนั่นเอง มีคนแอดไลน์ ID มาแล้วนะครับ อันนี้ผมได้มาไงวะบ้านปราสาทผีสิงแหมมันเป็นเสียงที่หลอนมากเลยนะฮะ ถ้าได้ฟังกันก็ นะครับ ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะฮะสำหรับพาร์ทนี้นะ ฟาร์มสวยมากขอบคุณมากครับ คุณมิสเตอร์ออโต้คุงนะฮะ ซึ่งฟาร์มนี้รู้สึกจะหมด TR ไปหลายแสนนะฮะ ก็คงต้องจบคลิปกันของวันนี้เพียงเท่านี้นะฮะ หัวร้อนเกมมิ่ง เป็นอันตรายมากนะฮะ หัวร้อนเกมมิ่ง เราจะมานั่งชมวิวกันก่อนจบ แล้วเราจะจบด้วยฉากสวยๆ งามๆ นะฮะ เชิญครับเชิญนั่งครับ นั่งครับนั่งครับนั่งผมนั้นวันนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ เพราะว่าเนื่องจากต้องเรียนด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับใจเย็นสิครับรีบเลยครับรอผมกดอะไรนะกดหยุดอัดก่อนสิครับยังไม่ต้องรีบครับยังไม่ต้องรีบครับพอดีว่าไลน์ก็มีคนทักมาแล้วฮะแม่สาวที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ แต่บอกตรงๆยังโสดอยู่เลยครับโสดซิงครับและจริงจังฮะแต่ไม่มีใครแหมอีกทีโสดซิงและจริงจังแต่ยังไม่มีใครที่จริงใจฮะเฉียบคมปริงนะฮะเอาเป็นว่าถ้าอยากให้ผมไลค์เกมอะไรหรือต้องการอยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปไหนก็ได้นะครับผมจะพยายามทำลงให้นั้นก็วันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับขอกลับขอบคุณมากครับโชคดีครับบ๊ายบายครับหยุดย่างกดหยุดแล้วนะกดหยุดแล้วนะ